สโนไวท์สุดสยองความจริงอันโหดร้ายเมื่อสโนไวท์ในเวอร์ชันแรกไม่ได้ใสเหมือนที่เราเคยรู้จักต้องบอกทุกคนก่อนว่าสโนไวท์ที่เราจะหยิบมาเล่านี้เป็นเวอร์ชันของพี่น้องตระกูลกริมส์เรื่องในเวอร์ชันเดิมที่พี่น้องตระกูลกริมส์แต่งเอาไว้จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างดาร์กนะคะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะต่อเยาวชนเด็กและสตรีเพราะมีความรุนแรงโหดร้ายบางเรื่องมีความทารุณทางเพศว่ากันว่าตอนที่กริมแต่งนิทานแต่ละเรื่องขึ้นมาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะให้เป็นนิทานสำหรับเด็กเหมือนอย่างปัจจุบันสโนไวท์เป็นนิทานพื้นบ้านที่มีแรงบันดาลใจจากเขาโครงเรื่องจริงของรัสเซียผู้หญิงเด็กสาวรูปงามผิวขาวปากแดงผมดำตามแบบสาวรัสเซียสูงยาวเข่าดีตาฟ้าเนื้อเรื่องในเวอร์ชั่นสุดสยองนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีราชินีองค์หนึ่งกำลังนั่งปักผ้าอยู่ริมหน้าต่างที่ทำจากไม้มะเกลือสีดำสนิทวิวด้านนอกเนี่ยมีหิมะสีขาวตกโปรยปลายลงมาจนทำให้ข้างนอกมีแต่สีขาวโพลนด้วยความที่ราชินีมัวแต่เหม่อมองไปด้านนอกหน้าต่างทำให้เข็มเนี่ยตำไปที่นิ้วของราชินีจนเลือดไหลหยดลงไปที่ขอบหน้าต่างที่มีหิมะปกคลุมอยู่ซึ่งถ้าเป็นคนปกติก็จะต้องตกใจอะไรงี้แต่ราชินีเนี่ยคิดว่าเลือดที่หยดลงบนหิมะมันช่างสวยงามเหลือเกินตนปรารถนาจะมีลูกสาวที่มีสีผิวขาวผุดผ่องราวกับหิมะมีผมสีดำเข้มดังไม้มะเกลือและมีสีปากแดงสดราวกับเลือดของนางที่หยดออกมาหลังจากนั้นราชินีก็ได้ตั้งท้องขึ้นมาจริงๆและได้ให้กำเนิดลูกสาวขึ้นมาแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาอย่างที่นางปรารถนาเอาไว้เลยทุกคนและนางก็ได้ตั้งชื่อลูกของนางว่าสโนไวท์เจ้าหญิงที่ขาวดุจราวหิมะแต่ราชินีก็ได้สิ้นพระชนม์ลงในวันที่ให้กำเนิดสโนไวท์ขึ้นมาเลยนะคะวันเวลาผ่านเลยไปเจ้าหญิงสโนไวท์ก็ได้อาศัยอยู่กับพ่อของเธอต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งพระราชาได้มีราชินีองค์ใหม่มาเป็นแม่เลี้ยงให้กับสโนไวท์ทำให้เธอกลายเป็นเด็กเก็บกดเนื่องจากแม่เลี้ยงใจร้ายและแย่งความรักจากพ่อของเธอไปหมดแถมตัวเองก็กลายเป็นคนใช้ในวังแทนที่เธอจะมีสิทธิ์ครองราชย์ต่อจากพ่อราชินีองค์ใหม่เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยมากและหลงไหลในความสวยของตัวเองเป็นที่สุดนางมีกระจกวิเศษอยู่บานหนึ่งบ่อยครั้งที่นางชอบถามคำถามกับกระจกวิเศษของนางว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีนี้และทุกครั้งกระจกวิเศษก็จะตอบว่าท่านนี่แหละพระราชินีของข้าท่านคือผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้แล้วราชินีก็อารมณ์ดีขึ้นและใช้ชีวิตต่อมาเรื่อยๆเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปจนเจ้าหญิงสโนไวท์อายุได้7 ขวบพระราชินีก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมในทุกๆวันและก็ยังเช็คเรตติ้งของตัวเองด้วยการถามกระจกวิเศษด้วยคำถามเดิมๆว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีแต่ครั้งนี้กระจกวิเศษดันเห็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปกระจกวิเศษจึงตอบกลับไปว่าพระราชินีใบหน้าของท่านก็ยังคงงดงามเหมือนเดิมแต่ท่านไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีแล้วเพราะสโนไวท์ที่กำลังเติบโตขึ้นมานั้นมีใบหน้าที่งดงามเกินกว่าท่านแล้วเมื่อราชินีได้ยินดังนั้นจึงโกรธมากและเริ่มเกลียดสโนไวท์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวันและคืนผ่านไปราชินีก็เอาแต่หมกมุ่นและคิดว่าสโนไวท์จะสวยกว่าตนนางจะต้องโตขึ้นมาสวยกว่าตนเป็นแน่ในที่สุดราชินีก็ทนไม่ได้กับการที่สโนไวท์สวยกว่านางจึงคิดจะกำจัดสโนไวท์และได้จ้างนายพรานคนหนึ่งให้ไปฆ่าสโนไวท์และควักหัวใจของสโนไวท์ออกมาเพื่อยืนยันว่าได้ฆ่าสโนไวท์แล้วนายพรานรับคำสั่งของราชินีและได้เดินไปหาสโนไวท์ซึ่งสโนไวท์กำลังนั่งเล่นอยู่โดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเมื่อสโนไวท์เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นว่านายพรานจะฆ่าตนจึงอ้อนวอนร้องขอชีวิตด้วยความที่สโนไวท์อายุเพียง7 ขวบและหน้าตาของเธอก็น่ารักน่าเอ็นดูซะจนนายพรานฆ่าสโนไวท์ไม่ลงเลยนะคะนายพรานจึงบอกให้สโนไวท์หนีไปและอย่ากลับมาอีก
ซึ่งในตอนนี้บางเล่มก็บอกว่าสโนไวท์รอดมาได้เพราะนายพรานสงสารบวกกับความสวยของเธอนายพรานจึงเสนอขอมีเซ็กกับเธอเพื่อแลกเปลี่ยนโดยที่สโนไวท์ต้องสัญญาว่าจะหนีเข้าป่าไปและไม่กลับเข้ามาในเมืองอีกเมื่อสโนไวท์หนีเข้าไปในป่านายพรานจึงเดินกลับมาเรื่อยๆจนกระทั่งเจอกับหมูป่าที่วิ่งทะเลทะล่าเข้ามาแบบไม่รู้เรื่องดังนั้นนายพรานจึงจัดการฆ่าหมูป่าและชำแหละเอาหัวใจของหมูป่ากลับมาเพื่อจะเอาไปหลอกราชินีเมื่อราชินีได้หัวใจของหมูป่าไปซึ่งนางเข้าใจว่าเป็นหัวใจของสโนไวท์จึงรู้สึกสะใจมากๆแล้วก็เอาหัวใจไปหมักเกลือปรุงเป็นอาหารและกินเข้าไปจนหมดทางด้านของสโนไวท์ที่วิ่งเข้าไปในป่าก็วิ่งไปเรื่อยๆจนหมดแรงในที่สุดเธอก็เจอกระท่อมหลังเล็กๆอยู่กลางป่าเธอจึงเข้าไปในกระท่อมนั้นแต่เมื่อเธอเข้าไปเธอก็พบกับจานชามช้อนส้อมขนาดเล็กไปหมดและมีอาหารวางอยู่บนโต๊ะทั้งหมด7 ชุดด้วยความหิวสโนไวท์จึงกินอาหารบนโต๊ะจนหมดหลังจากนั้นเธอจึงเดินสำรวจไปในบ้านเรื่อยๆจนมาเจอเข้ากับห้องนอนที่มีเตียงขนาดเล็กทั้งหมดอยู่7 เตียงเธอจึงทดลองนอนเตียงนั้นเตียงนี้แต่ก็ไม่พอดีและไม่ถูกใจเธอสักทีจนกระทั่งมาเจอกับเตียงหนึ่งซึ่งพอดีกับเธอจึงเผลอหลับไปเวลาผ่านไปไม่นานเจ้าของบ้านก็กลับมาในเวอร์ชันกริมบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพวกพ่อค้าคาราวานชาวจีนพวกนี้จะตัวเตี้ยตัวเล็กไม่เหมือนคนรัสเซียพ่อค้าคาราวานชาวจีนที่ขุดแร่ในเหมืองเมื่อกลับมาถึงบ้านด้วยสัญชาตญาณของเจ้าของบ้านก็รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติทั้งอาหารที่หายไปข้าวของที่วางก็ย้ายที่น้ำก็มีรอยดื่มและพวกเขาก็สำรวจความผิดปกติมาเรื่อยๆจนเดินขึ้นมาถึงห้องนอนก็พบว่ามีเด็กผู้หญิงหน้าตาสวยมากๆนอนอยู่เมื่อเหล่าคนแคระเห็นจึงรู้สึกเอ็นดูและปล่อยให้เธอหลับต่อไปและเมื่อถึงเวลาของเช้าวันรุ่งขึ้นสโนไวท์ก็ตื่นขึ้นมาเหล่าคนแคระจึงถามสโนไวท์ว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงมานอนอยู่ที่นี่สโนไวท์จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังคนแคระรู้สึกสงสารเป็นอย่างมากจึงยอมให้สโนไวท์อาศัยอยู่ด้วยแต่มีข้อแม้ว่าในทุกๆวันเหล่าคนแคระจะต้องออกไปทำงานที่เหมืองสโนไวท์จะต้องช่วยทำกับข้าวกวาดบ้านทำความสะอาดให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสโนไวท์ก็ตอบตกลงนะคะจึงอาศัยอยู่กับคนแคระต่อมาเรื่อยๆซึ่งในตอนนี้ในนิทานกริมบางเล่มก็บอกว่าสโนไวท์เนี่ยอาจจะโดนข่มขืนจากเหล่าคนจีนพวกนี้ที่มาช่วยแต่เป็นเพราะความสมัครใจและความหวาดกลัวที่จะโดนตามฆ่าเลยต้องเอาตัวรอดเรื่องมันดาร์กจริงๆทุกคนแขะทั้ง7กลัวว่าตอนที่พวกตนไม่อยู่ราชินีใจร้ายอาจจะมาตามฆ่าสโนไวท์ได้จึงสั่งกับสโนไวท์ว่าถ้ามีคนแปลกหน้ามาอย่าเปิดประตูให้เด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นราชินีก็ได้สโนไวท์ก็รับปากนะคะเหล่าคนแคะจึงออกไปทำงานตามปกติทางด้านราชินีเมื่อคิดว่าจัดการกับสโนไวท์ได้แล้วจึงกลับไปเช็คตัวเองกับกระจกวิเศษอีกครั้งเพราะอยากได้ยินคำชมว่าตนนั้นสวยที่สุดจากกระจกวิเศษกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีปรากฏว่ากระจกวิเศษดันตอบกลับมาว่าราชินีของข้าท่านก็ยังงดงามเหมือนเดิมแต่ท่านไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้คนที่งดงามที่สุดก็คือสโนไวท์ที่อาศัยกับคนแคระในกระท่อมหลังเล็กกลางป่าสโนไวท์ก็เกือบจะรอดอยู่แล้วอีกระจกก็ปากสว่างเกินราชินีได้ยินแบบนั้นจึงโกรธมากและคิดว่าจะลงมือฆ่าสโนไวท์ด้วยตนเองว่าแล้วราชินีก็ปลอมตัวเป็นสาวชาวบ้านธรรมดาพร้อมกับหยิบของใส่ตะกร้าและออกเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อตามหาสโนไวท์จนกระทั่งมาถึงบ้านของคนแคระทั้ง7ราชินีจึงทำเป็นเดินผ่านไปมาหรือแอบเนียนๆส่องก็รู้ว่าสโนไวท์อยู่บ้านคนเดียวราชินีที่ปลอมตัวเป็นแม่ค้าจึงตะโกนเข้าไปในบ้านว่ามีใครอยู่ไหมจ๊ะมีของเก่ามาขายจ้าสโนไวท์ก็รู้สึกสนใจมากจึงเปิดประตูออกมาแล้วถามว่ามีอะไรขายบ้างจ๊ะราชินีจึงดึงความสนใจจากสโนไวท์ทันทีข้ามีของเก่ามาขายอันนี้เหมาะกับเจ้าดีนะ
ราชินีพูดพร้อมกับหยิบผ้าออกมาให้ดูแล้วบอกว่านี่เป็นผ้าลูกไม้สวยงามเหมาะกับเจ้ามากๆสนใจไหมจ๊ะสโนไวท์เห็นผ้าผืนนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมากจนอยากได้ราชินีเมื่อได้โอกาสจึงใช้อุบายหลอกให้สโนไวท์ว่าจะวัดขนาดตัวของสโนไวท์ให้แล้วเรียกสโนไวท์ออกมาเพื่อที่จะวัดตัวสโนไวท์จึงออกไปหาราชินีราชินีก็เอาผ้าพันไปที่ตัวของสโนไวท์แทนที่จะวัดตัวให้แต่ราชินีก็พันผ้าจนแน่นแล้วดึงเอาไว้จนสโนไวท์ขาดอากาศหายใจและล้มลงไปกับพื้นทั้งที่ยังอยู่ในม้วนผ้าเมื่อราชินีเห็นสโนไวท์ล้มลงก็คิดว่าสโนไวท์ตายแล้วราชินีจึงรีบกลับไปทันทีทางด้านของคนแคร์ทั้ง7เมื่อถึงเวลาเลิกงานก็เดินทางกลับบ้านแต่เมื่อมาถึงบ้านก็พบเข้ากับสโนไวท์ที่อยู่ในม้วนผ้าและนอนนิ่งอยู่กับพื้นคนแคระจึงช่วยกันใช้กรรไกรตัดเอาม้วนผ้าออกเพื่อให้สโนไวท์มีอากาศหายใจสโนไวท์จึงฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแล้วเหล่าคนแคะจึงดุว่าสโนไวท์ว่าทำไมถึงเปิดประตูให้คนแปลกหน้าคนที่มาทำกับสโนไวท์ต้องเป็นราชินีแน่ๆสโนไวท์โดนต่อว่าจึงรับปากอีกครั้งว่าจะไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้าอีกแล้วเมื่อราชินีกลับไปถึงปราสาทของตนก็กลับไปถามกระจกวิเศษทันทีว่ากระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีแต่คำตอบของกระจกวิเศษก็ทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายกรีดร้องขึ้นมาอีกครั้งโถราชินีของข้าท่านก็ยังสวยเหมือนเดิมแต่สโนไวท์ที่ยังมีชีวิตอยู่และอาศัยอยู่กับคนแคระทั้ง7ต่างหากที่สวยที่สุดราชินีทนไม่ได้จึงวางแผนฆ่าสโนไวท์อีกครั้งคราวนี้ราชินีนำหวีไปชุบกับยาพิษเป็นหวีที่สวยงามมากมีลวดลายงดงามวันรุ่งขึ้นราชินีก็ออกเดินทางไปที่บ้านคนแคระอีกครั้งพอไปถึงก็พบว่าสโนไวท์อยู่บ้านคนเดียวเช่นเคยราชินีจึงตะโกนเข้าไปว่าสวัสดีจ้ามีหวีมาขายมีของสวยๆงามๆมาขายจ้าสโนไวท์สาวสวยของเราก็ถูกล่อซื้อง่ายมากๆนะทุกคนแต่ก็ยังมีความยับยั้งชั่งใจอยู่บ้างด้วยความซื่อจึงตะโกนกลับออกไปว่าก็น่าสนใจดีนะคะแต่คนแคระสั่งไว้ว่าห้ามเปิดประตูให้กับคนแปลกหน้าโถสาวน้อยวัย7 ขวบผู้แสนซื่อฝั่งราชินีก็ไม่ยอมหยุดแค่นั้นนะคะงัดสกิลการตลาดมาเต็มจึงตอบกลับไปว่าไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้จ้าคนแคระสั่งว่าห้ามออกจากบ้านแต่ก็ไม่ได้สั่งว่าห้ามดูนี่นาลองดูหวีอันนี้ก่อนไหมจ๊ะผมของเจ้าดูเป็นสังกะตังถ้าได้ลองใช้หวีอันนี้ไปสางผมของเจ้าก็จะดูสละสลวยนะจ๊ะสโนไวท์ตกเป็นทาสการตลาดอีกครั้งนี่ถ้าไม่ใช่ราชินีคงคิดว่าเป็นแม่ค้าติ๊กต็อกได้เลยนะคะสโนไวท์เริ่มสนใจหวีอันนี้แล้วนะคะทางด้านราชินีก็เริ่มใช้ไม้เด็ดโดยพูดว่าลองสางดูก่อนไหมจ๊ะไม่ต้องออกจากบ้านหรอกแค่ยื่นหัวของเจ้าออกมาก็พอเดี๋ยวข้าจะลองสางให้เมื่อสโนไวท์ยื่นหัวออกไปราชินีก็ใช้หวีอาบยาพิษหวีไปที่ผมของสโนไวท์จึงทำให้ยาพิษที่เคลือบอยู่กับหวีติดอยู่ที่ผมของสโนไวท์และสโนไวท์ก็หมดสติไปอีกรอบนะคะราชินีเห็นสโนไวท์ล้มลงจึงดีใจและรีบกลับไปยังปราสาทของตนเองทันทีฝั่งสโนไวท์นอนสลบไป2 วันจนกระทั่งคนแคระทั้ง7กลับมาถึงบ้านและเห็นว่าสโนไวท์สลบอยู่ก็เลยสำรวจตามร่างกายของสโนไวท์และพบกับหวีที่ปักอยู่บนหัวของสโนไวท์คนแคระจึงดึงหวีออกจากหัวของสโนไวท์แล้วสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นมาเอาเป็นว่าอย่าถามถึงหลักวิทยาศาสตร์อะไรเลยนะคะมองมันเป็นนิทานเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามเมื่อสโนไวท์ฟื้นขึ้นมาคนแคระก็กำชับอีกรอบว่าอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเด็ดขาดเมื่อราชินีถึงปราสาทนางก็ได้ถามคำถามเดิมกับกระจกวิเศษอีกครั้งกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีแทนที่กระจกวิเศษจะตอบว่าเป็นราชินีแต่ดันกลับตอบว่าโถราชินีของข้าท่านก็ยังสวยเหมือนเดิมแต่สโนไวท์ที่ยังมีชีวิตอยู่และอาศัยอยู่กับคนแคระทั้ง7เป็นผู้ที่สวยที่สุดในปัตตภีราชินีโกรธมากๆและกรีดร้องอีกครั้งนี่แหละนะความไม่รอบคอบอุตส่าห์เดินเข้าป่าข้ามเขาต้องไม่รู้กี่ลูกเพื่อจะไปฆ่าสโนไวท์รอบนี้ก็ไม่สำเร็จเหมือนเคยครั้งนี้นางจึงได้ปฏิญาณกับตนเองไว้ว่าจะฆ่าสโนไวท์ให้สำเร็จให้ได้นางจึงวางแผนใหม่อีกครั้ง
โดยเข้าไปที่ห้องลับของปราสาทแล้วผสมยาพิษขึ้นมาด้วยตนเองและใช้แอปเปิลชุบลงไปในยาพิษในที่สุดแอปเปิลก็มาสักทีนะคะและก็ปลอมตัวเป็นสาวชาวไร่จากนั้นก็เดินทางไปหาสโนไวท์ทันทีในเวอร์ชันกริมราชินีไม่ได้ปลอมตัวเป็นหญิงแก่หน้าตาอัปลักษณ์เหมือนในการ์ตูนนะคะเมื่อราชินีเดินทางมาถึงหน้าบ้านของคนแคระก็ตะโกนเข้าไปในบ้านอีกเช่นเคยแอปเปิลไหมจ๊ะแอปเปิลมาขายสดๆใหม่ๆจ้าสโนไวท์จึงตอบกลับไปว่าข้าอยากกินแต่ข้าเปิดประตูให้ไม่ได้นี่เป็นคำสั่งของคนแคะจ้าราชินีเห็นสโนไวท์ไม่หลงกลง่ายๆจึงพยายามยัดเยียดแอปเปิลให้ช่างน่าสงสารจริงๆงั้นลูกนี้ข้าให้เจ้าเลยเจ้าไม่ต้องซื้อรับไปสิจ๊ะสโนไวท์ตอบกลับไปว่าข้ากินไม่ได้ข้ารับของจากคนแปลกหน้าไว้ไม่ได้จริงๆครั้งนี้ราชินีวางแผนเอาไว้เพื่อเป็นอุบายให้กับสโนไวท์โดยที่แอปเปิลลูกนี้จะมีลักษณะก็คือครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงอีกครึ่งเป็นสีขาวซึ่งราชินีเคลือบยาพิษเอาไว้เฉพาะทางฝั่งสีแดงนางจึงพูดกับสโนไวท์ว่าเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะเรากัดกันคนละฝั่งข้ากินฝั่งสีขาวส่วนเจ้ากินฝั่งสีแดงว่าแล้วราชินีก็กัดแอปเปิลฝั่งสีขาวและกินเข้าไปแต่ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นทำให้สโนไวท์ตายใจแล้วคิดว่าสาวชาวไร่กัดให้ดูขนาดนี้แล้วต้องเป็นแอปเปิลที่ปลอดภัยแน่นอนสโนไวท์จึงรับแอปเปิลจากราชินีและกัดเข้าไปทำให้แอปเปิลพิษเข้าสู่ปากของสโนไวท์สโนไวท์จึงล้มลงสิ้นใจต่อหน้าราชินีทันทีราชินีเห็นสโนไวท์ล้มลงก็ดีใจมากและรีบกลับปราสาทเมื่อถึงปราสาทแล้วราชินีก็ถามกระจกวิเศษอีกเช่นเคยกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีและครั้งนี้กระจกวิเศษตอบกลับไปว่าพระนางนี่แหละพระราชินีของข้าท่านคือผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้ราชินีชื่นใจหายเหนื่อยเลยล่ะค่ะเดินทางข้ามเขาไปตั้งหลายลูกกว่าจะฆ่าสโนไวท์ได้รอฟังคำนี้มานานแล้วเมื่อคนแคระกลับมาถึงบ้านก็พบกับสโนไวท์ที่นอนนิ่งอยู่ที่พื้นเหล่าคนแคระจึงช่วยกันสำรวจที่ตัวของสโนไวท์ว่ามีอะไรผิดปกติที่ทำให้สโนไวท์สลบไปแบบนี้เหมือนทุกครั้งไหมแต่สุดท้ายเหล่าคนแคระก็ไม่เจออะไรจึงพากันร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากและไม่คิดว่าสโนไวท์จะตายแล้วจริงๆซึ่งในตอนแรกเหล่าคนแคระตั้งใจจะฝังสโนไวท์แต่ร่างของสโนไวท์ดูสวยเกินไปนะทุกคนจนคนแคระทำใจไม่ได้จึงช่วยกันต่อโลงศพแก้วขึ้นมาแล้วนำร่างของสโนไวท์ใส่ลงไปในโลงศพและทำป้ายทองสลักเป็นชื่อสโนไวท์แล้วเอาไปวางไว้กลางป่าคนแคระทั้ง7ก็ผัดเวรกันเฝ้าโลงศพของสโนไวท์เวลาผ่านไปเนิ่นนานก็มีเจ้าชายองค์หนึ่งผ่านมาแถวนี้พอดีแล้วพบกับโลงศพของสโนไวท์เข้าและสะดุดตากับใบหน้าอันงดงามของสโนไวท์ที่ดูไม่เหมือนคนตายแล้วเพียงแต่เหมือนกับคนที่แค่หลับไปเจ้าชายตกหลุมรักสโนไวท์และขอซื้อโลงศพพร้อมกับศพสโนไวท์จากคนแคะซึ่งในตอนแรกคนแคระทั้ง7ไม่ยอมขายนะคะแต่ด้วยความที่ยอมแพ้ในรักแท้ของเจ้าชายที่มีต่อสโนไวท์เหล่าคนแคระจึงยอมและอนุญาตให้เจ้าชายนำศพของสโนไวท์กลับเมืองไประหว่างทางที่ทหารกำลังแบกศพของสโนไวท์ขึ้นมาก็เกิดการกระทบกระเทือนไปมาจนทำให้ชิ้นแอปเปิลที่ติดคอสโนไวท์หลุดออกมาและสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นมาเฉยเลยนะคะหรือแท้จริงแล้วอาจจะเป็นแค่แอปเปิลติดคอก็ได้นะทุกคนซึ่งทำให้เจ้าชายดีใจมากและขอสโนไวท์แต่งงานแล้วเจ้าชายก็พาสโนไวท์กลับไปที่เมืองของตนพร้อมกับจัดงานแต่งงานขึ้นแต่เรื่องก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะคะสโนไวท์ที่โดนราชินีหลอกฆ่าถึง3 ครั้งจึงคิดที่จะเอาคืนราชินีบ้างโดยเจ้าชายก็เห็นด้วยกับสโนไวท์นะคะทั้งสองจึงส่งบัตรเชิญไปให้ราชินีด้วยเมื่อราชินีได้รับก็สงสัยว่าเป็นใครไม่ได้รู้จักกันมาก่อนจะมาเชิญนางไปทำไมราชินีไม่ได้สนใจในตอนแรกจนกระทั่งราชินีกลับไปเช็คเรตติ้งของตัวเองกับกระจกวิเศษอีกครั้งกระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีแต่กระจกวิเศษกลับตอบราชินีว่าท่านราชินีของข้าท่านยังสวยงดงามเหมือนเดิมแต่เจ้าสาวคนใหม่ที่กำลังจะแต่งงานนั้นสวยกว่าท่านหลายเท่า
ทำให้ราชินีโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาอีกครั้งเกิดความสงสัยว่าเจ้าสาวคนใหม่ที่สวยกว่านางนั้นเป็นใครจึงจะไปให้เห็นกับตาและเปลี่ยนใจจะไปร่วมงานแต่งตามบัตรเชิญที่ได้ส่งมาเมื่อถึงวันงานราชินีไปถึงก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะเจ้าสาวคนนั้นก็คือสโนไวท์และในตอนนี้นิทานกริมแต่ละเล่มก็เล่าออกมาได้ไม่เหมือนกันนะคะบางเล่มระบุไว้ว่าราชินีต้องถูกสโนไวท์และเจ้าชายลงโทษด้วยการใส่รองเท้าเหล็กที่เผาไฟจนร้อนและเต้นรำอยู่ในงานแต่งของสโนไวท์จนขาดใจตายแต่บางเล่มก็บอกว่าสโนไวท์สั่งให้กองทัพทหารของสามีบุกตีเมืองของราชินีหลังจากนั้นสโนไวท์สั่งให้จับราชินีเผาทั้งเป็นโดยอ้างว่าราชินีเป็นแม่มดมีคาถาอาคมและเวทมนต์สุดท้ายเจ้าชายและเจ้าหญิงสโนไวท์ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสืบไปก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสโนไวท์เวอร์ชันกริมเรียกได้ว่าสโนไวท์นั้นไม่ได้ใสและไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนที่สโนไวท์ที่เราเคยรู้จักเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะ